สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การทำคอมพิวเตอร์กราฟิกในรูปแบบของ Interactive 3D Content บนเว็บไซต์จากโปรเจกต์เล็กๆที่ผมได้ทำขึ้นมาจะต้องทำยังไงใช้อะไรบ้างมาลองดูคลิปวิดีโอนี้กันครับการนำเสนอข้อมูลหรือคอนเทนต์นั้นสามารถนำเสนอออกมาได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการนำสื่ออย่างเช่นข้อความรูปภาพวิดีโอเสียงหรือคอมพิวเตอร์กราฟิกมารวมกันเป็นมัลติมีเดียซึ่งจะทำให้เกิดแอนิเมชัน 3D อินโฟกราฟิกสต็อปโมชั่นวิดีโอเกมและอีกมากมายโดยที่คอนเทนต์เหล่านั้นสามารถทำให้การนำเสนอมีความแปลกใหม่สนุกสนานและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองยิ่งถ้าเกิดเป็น Interactive Content หรือการนำเสนอที่ผู้ใช้งานสามารถมีส่วนร่วมในการทำอะไรต่างๆก็จะทำให้คนนั้นอยากที่จะเข้ามาดูหรือใช้งานเว็บและแอปพลิเคชันของเรามากยิ่งขึ้นด้วยโดยที่มาของโปรเจกต์นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเว็บไซต์ GitHub เราโปรแกรมเมอร์ก็คงจะคุ้นชินกันดีนะแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการออกแบบเว็บโฉมใหม่ของเว็บ GitHub นั้นมีการนำเอา Interactive Content มาใส่ไว้เป็นองค์ประกอบของเว็บไซต์คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าจะมีเส้นสัญญาณหรือสัญญาณเนี่ยส่งมาบอกว่าณตอนนี้มีนักพัฒนาคนไหนทำโปรเจกต์อะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรจากทั่วทุกมุมโลกก็ถือว่าเป็นการนำเสนอที่น่าสนใจมากๆเลยผมก็เลยคิดว่าอยากจะลองทำเจ้าโลกนี้ดูบ้างว่าผมนั้นจะทำได้ไหมและมันมีวิธีการทำอย่างไรและเนื่องจากผมไม่ได้เป็นเว็บ developer แล้วก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านการเขียนเว็บขนาดนั้นถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ด้วยสามารถให้คำแนะนำหรือคำติเตียนไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับและก่อนที่เราจะไปเริ่มทำโปรเจกต์กันผมเลยอยากจะมาพูดถึงที่มาที่ไปของคอมพิวเตอร์กราฟิกก่อนในสมัยก่อนการที่เราจะวาดอ็อบเจกต์หรือสร้างโมเดลอะไรต่างๆขึ้นมาให้แสดงผลบนหน้าจอได้นั้นเราต้องคุยกับฮาร์ดแวร์โดยตรงซึ่งโปรแกรมเมอร์ในยุคก่อนการที่จะสร้างเส้นหนึ่งเส้นหรือวาดอะไรสักอย่างเนี่ยก็ต้องเขียนอะไรเยอะแยะมากมายเลยแต่ในสมัยนี้มีตัวช่วยมากมายมีเทคโนโลยีใหม่ๆมากขึ้นทำให้เราสามารถสร้างสิ่งพวกนี้ได้ง่ายขึ้นเช่นกันครับโดยมีตัวกลางคอยจัดการพวกฟังก์ชันจุกจิกหรือคอยคุยกับตัวฮาร์ดแวร์ให้รวมไปถึงระบบพื้นฐานต่างๆเช่นระบบฟิสิกส์ Writing Processing และอีกหลายๆระบบที่เขา Optimize มาดีแล้วโปรแกรมเมอร์หรืออาร์ติสต์อย่างเราเนี่ยไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องนี้เลยครับตัดมาในส่วนของเว็บไซต์กันบ้างหลังจากที่หาข้อมูลมาก็พบว่าตัวช่วยในการวาด 3D Object บนเว็บไซต์นั้นก็คือ 3D.js 3D.js นั้นเป็นไลบรารีและเป็น API ในการสร้างและแสดงผล 3D Computer Graphics บนเว็บเบราว์เซอร์โดยที่ตัวเบสของ 3D.js นั้นใช้ WebGL หรือ Web Graphic Library ที่ในปัจจุบันเบราว์เซอร์หลักๆที่เราใช้การรองรับ WebGL เกือบหมดทุกตัวแล้วเพราะฉะนั้นใช้ได้เลยครับและหากเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของ 3D.js นั้นก็จะมีตัวอย่างโปรเจกต์หลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Product Review นิทานแม้แต่พอร์ตโฟลิโอก็มีนะและที่สำคัญเลยก็คือเว็บ GitHub ก็ใช้ 3D.js เช่นกันก็ถือว่าเรามาถูกทางแล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือลง 3D.js ผ่านตัวโนดก่อนใครที่เคยเขียนเว็บบนโนดอยู่แล้วก็สบายครับ install ผ่านตัว npm ของโนดได้เลยผู้ที่อยากจะลองทำเนี่ยอาจจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเขียนโปรแกรมก่อนภาษาที่ใช้เลยก็คือ JavaScript หรือจะเป็น TypeScript ก็ได้ครับโดยส่วนตัวแล้วผมใช้ TypeScript เพราะว่ามันจะเขียนง่ายกว่าและไม่ต้องปวดหัวกับ Data Type นั่นเองและเนื่องจาก 3.js นั้นเป็นเพียงแค่ไลบรารีไม่ได้มีตัว GUI หรือเครื่องมือในการช่วยสร้างช่วยจัดการ Object ภายในซีนผู้เขียนอาจจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องพื้นฐานของคอมพิวเตอร์กราฟิกก่อนว่ากว่าจะเป็น Object มาให้เราเห็นนั้นจะต้องมี Geometry Material หรือ Shader ว่ามันคืออะไรหรือจะสร้างมันได้อย่างไรและจะจัดวาง Object ไว้ที่ไหนนั่นเองผู้เขียนสามารถลองไปศึกษาด็อกิเมนต์ได้ที่หน้าเว็บหลักของ 3.js ได้เลยคนที่มีความรู้เรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิกอยู่แล้วก็สบายไปเราจะสร้าง Object โลกขึ้นมาเราก็ต้องทำให้ Object นั้นดูเหมือนโลกใช่ไหมครับโดยการใส่ Texture ลงไปบน Object นั่นเองผมได้ลองเสิร์ชหาภาพถ่ายโลกเพื่อมาเป็น reference ในการทำก็ไปเจอเว็บหนึ่งครับเป็นเว็บของ NASA ที่เราจะสามารถนำภาพถ่ายมาใช้ได้แบบฟรีแต่บางภาพอาจจะไม่ฟรีนะหลังจากที่เราได้ภาพที่ถูกใจแล้วเราก็จะนำภาพนั้นมาเป็น reference ในการสร้าง texture พื้นดินนั่นเองโดยวิธีการสร้างนั้นเราจะให้ในส่วนของพื้นดินนั้นแทนด้วยจุดหรือ polka dot pattern
หลังจากที่เราได้ตัว texture แล้วเราก็จะลองนำ texture กลับไปใส่ในตัว object ดูเราก็จะเห็นแล้วว่าตัว object นั้นดูเหมือนโลกขึ้นมาแล้วครับวิธีการทำเส้นโค้งนั้นเกิดจากการที่เราสร้างจุดหลายๆจุดมาเรียงต่อกันจนเป็นเส้นโค้งนั่นเองถ้าเราอยากให้เส้นของเรานั้นเหลี่ยมน้อยที่สุดเราก็ต้องซอยจุดบนเส้นให้ได้มากตามไปด้วยแต่นั้นไม่ใช่ประเด็นครับเพราะสิ่งที่ยากมากที่สุดของการทำโปรเจกต์นี้ก็คือการทำแอนิเมชันของเส้นโค้งโดยที่ไม่ให้เสีย performance จริงๆเราจะสามารถสร้าง Object ใหม่ของเส้นโค้งทุกๆเฟรมก็ได้แต่วิธีนั้นจะทำให้ CPU ทำงานหนักแล้วก็จะทำให้เว็บของเราช้าอีกด้วยผมก็เลยลองเปลี่ยนวิธีไปเล่นกับพวกการเรนเดอร์ดูโดยการเขียนเชดเดอร์เองให้ไปเล่นแอนิเมชันที่ GPU แทนในส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ Optimization นะถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถไปนั่งไล่โค้ดกันเอาเองได้นะหลังจากที่เราสามารถสร้างเส้นโค้งและแอนิเมชันของเส้นโค้งได้แล้วผมก็เลยสร้างโมเดลใหม่ขึ้นมาอีกตัวเพื่อที่จะมาไว้เก็บข้อมูลในส่วนที่เป็นของพื้นดินคิดไปคิดมาไหนๆก็จะเปลี่ยนโมเดลพื้นดินแล้วเนาะและ texture พื้นดินของเราที่เคยทำไว้มันก็ไม่ค่อยที่จะชัดเท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนวิธีการสร้างพื้นดินจาก texture ไปใช้ในรูปแบบของ particle แทนและสำหรับใครที่อยากจะลองศึกษาจากตัว source code ก็สามารถเข้าไปดูที่ GitHub ของผมได้เลยนะผมทิ้งไว้ที่ข้างใต้วิดีโอแล้วและแล้วระบบหลักๆของเราก็เสร็จหมดแล้วต่อจากนี้ก็จะเหลือแค่ในส่วนของการตกแต่งให้สวยงามแล้วเรามาลองดูกันว่า Final Project ของเรานั้นจะเป็นยังไงกันครับและนี่ก็คือชมหน้าเว็บไซต์หลังจากที่ผมตกแต่งเสร็จแล้วนั่นเองคุณผู้ชมสามารถลองเข้าไปเล่นที่ตัวเว็บไซต์ได้เลยนะและสำหรับคลิปแชร์ประสบการณ์การทำ Interactive 3D Content บนเว็บไซต์ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมอยากจะให้ผมลองเขียนโปรแกรมอะไรก็พูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยแล้วไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ